ไม่อยากเจอสวัสดีครับทุกคนครับผมโทษเอาเสียงในฟิล์มดีไม่เอาเสียงกลางสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับนี่คือมิสอุบลนะฮะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านั่งรถมากก็คือที่ว่าคนอุบลสีงามคือกันเพราะมาหอดเห็นแล้วงามอยู่ดีครับผมสุดยอดเลยสาวสวยอุบลตรงนั้นมีไหมขอเดินไปหานิดนึงนะครับข้างหลังเนี่ยนะฮะนี่ถ้าผมไม่เกรงใจว่าติดรั้วนะผมให้จับทำไปแล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณอะไรครับเอ้ยถึงแม้จะมีรั้วกั้นแต่ใจฉันนั้นเข้าไปหาเธอแล้วที่รักฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆนะครับไปทักทายนุ่มๆไปวะไปขอบคุณมากนะครับวันนี้พวกเราดีใจมากนะฮะ Good Boy FC แล้วก็ทีมงานของเราทุกคนนะครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่พูดเสมอว่าอยากจะมามอบความสุขให้พี่ที่ในเรือนจำทุกคนนะครับมื้อนี้ม้วนให้เต็มที่โอเคบอผู้ใดอยากเด้าก็เด้าครับผมเต็มที่ครับถามหน่อยพี่ตีราคาที่ท่าเลยตอนนี้ศิลปินดาราที่ดูอยู่ชอบทุกคนครับเป็นทุกคนแล้วคนนี้เป็นพิเศษไหมว้าวที่นี่ผีดุนะครับเจอหน้ากันจะอำอย่างเดียวเลยตรงนี้ยังไม่ดุเท่าไหร่นะครับผมแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่อำธรรมดานะครับอำแบบไหนฮะกะจะอำผมกันเลยทีเดียวผมมีพี่ชายคนหนึ่งเป็นผู้ต้องขังเหมือนกันโดนเรื่องจำหน่ายนะครับติดประมาณ25 ปีเป็นพี่ชายญาติแท้ๆเขาเข้าไปข้างในเมียพี่ผมแม่งบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวออกมาจะรอผมก็โอเคเฮ้ยแม่งรักพี่ชายเราไอ้เหี้ยไม่ทันถึงอาทิตย์แม่งไปนัดผู้ชายใหม่เที่ยวในผับแล้วผับนั้นกูเป็นดีเจอยู่แล้วกูยืนมองใครรอพี่อยู่เนี่ยผมก็เลยเขียนจดหมายใหม่ไปบอกพี่ผมว่าเฮ้ยไอ้โน้ตเมียมึงไม่รอมึงแล้วนะเมียมึงมีคนอื่นแล้วนะโน้ตบอกช่างแม่งไอ้สัตว์กูก็มีที่นี่เหมือนกันไอ้เหี้ยขอบใจเด้อที่เห็นให้เฮาบอกเก่ามาช่วยก็ขอบใจเด้อถ้าอีกครั้งซึ้งที่บอกให้ยับเราอีกไปเป็นคนเท่าออกจากเงาแต่บ่มีใครเอาไปใส่ใจมาคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่ดีคือถือตอนเขารู้สึกดีแต่เพิ่งมา
อีกครับพี่น้องครับขอมาได้เลย เราจะเล่นเพลงที่เล่นได้เท่านั้นนะครับผม ยังก็ครับเข่าป้า ของฟ้า ที่อย่างว่า โอ้เพลงอย่างนี้ เดี๋ยวอันนี้เพลงนี้ไอ้ลีนี่ว่าเจ้าคิดเอาเองนะฮะ ของฟ้าอ๋อนี่กับป้าครับผม เข่าป้า ของฟ้าเลย ถามอีกทีเขาไปเห็นหนังได้ปลา ตัดอ้อย ตัดอ้อยตัดอ้อยเอาฝ้ายไปน้ำเป็นมออย่าเนี่ย หมุนดีๆนะเบิ่งดีๆมันตลกมากเลย เมื่อนั้นไปตัดอ้อยนะรับจ้างไปตัดอ้อยได้เงิน300ย่างเข้าไปปุ๊บเอ้ยยังว่าเหลี่ยมๆเด้โอ้ยผู้ใดมาหลอกคอยอยู่แล้วนี่เนาะเพื่อนๆนะฮะแบบว่าไปไหว้พระครับผมว่าสิยืมไฟแช็กจุดถูกดึงบอกว่าจุดปุ๊บไฟลอยเสยมา จับกับกับท่าน กันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ทางนี้แต่กี่ไงแล้วจากใดจะมาเป็นอย่างนั้นสิหางผู้สาวสิหางสิจับมือกันนานมาสักดาหัวใจสวายดอกโมซามันสิว่าไปกันได้ ใส่ว่าสิบอถึงกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิหักแม่กันใส่ว่าสิมีกันตลอดไปใส่ว่าสิบอถึงกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไปใส่ว่าสิบอเป็นใจใส่ว่าสิมีเชิญครับขอเสียงปรบมือครับแค่สิ่งที่ไม่ใช่ได้จะเป็นไรไม่จะไรไม่ได้จะได้สักวันไม่ว่าจะมีสิ่งเศร้าจะมาถึงเราผบ.ก็สรุปด้วย เห็นพวกเรามีความสุข สร้าง
สุขสร้างรอยยิ้มพวกเราสนุกด้วยกันแล้วมันอีก2 เพลง หิวข้าวไหมครับ นี่เป็นเวลากินของพวกคุณผมรู้ เวลาขึ้นขังก็คือ3 โมงครึ่งขึ้นเรือนนอนขึ้นขังก็ได้กูใช้คำว่าขึ้นขังมึงคนชั้นต่ำมึงไม่รู้หรอกไม่ต้องสัญญาแค่ตอบณวันนี้ก็พอว่าคุณจะไม่กลับมาที่นี่อีกใครทำได้ส่งเสียงดังๆใช่ไปติดที่อื่นน่าจะสบายกว่ายอกไม่ดีเชื่อผมผอแบบนี้หาไม่ได้แล้วรักครับรักท่านเยอะๆไม่มีใครหรอกมาจัดเยี่ยมญาติใกล้ชิดทีหนึ่งปีหนึ่ง5-6 ครั้งอะบอกเลยนะเจอท่านผบคนนี้โคตรใจเลยว่ะ โคตรมันเลยโกบอยโคตรมันเลยจริง ใช่ผมโคตรใจเลยนะ โคตรมันนะ ท่านผบสุดยอด แล้วก็คิดว่าจากความโชคร้ายเป็นความโชคดีของพวกเราที่มีผบท่านพึ่งขอเสียงตบมือให้ท่านพึ่งหน่อยครับ พวกคุณเชื่อผมเลยวงจรมันเป็นอย่างนี้เว้ยคุณเข้ามาแล้วอ่ะคุณมีประวัติอยู่แล้วออกไปอ่ะคุณทำไม่ทำอ่ะเขาจะมาหาคุณอยู่ดีเลยมึงเชื่อกูดิอย่างน้อยเนี่ยโอ่งอ่ะเดินง่ายกว่าบางครั้งเนี่ยสภาพแบบเนี้ยผมเนี่ยบอกเลยผมกินเหล้าผมเมาผมเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยผมเมาเนี่ยผมกลัวการเป่าแอลกอฮอล์มากนะแต่เชื่อไหมทุกด่านที่เจอผมเนี่ยตรวจเยี่ยวกูอย่างเดียวเลย คือต้องพูดตรงๆเลยนะสภาพเนี้ยวัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจเว้ยมึงคิดได้ยังเนี่ยเพลงอะไรเนี่ย ฉันขอโทษที่ไม่เจียมหัวใจวันไว้ไม่ทำเพราะว่าเธอจะมาไม่สำคัญมันไม่ควรไม่ขอแต่ได้ออกก่อนฟ้าคือสูงเกินไปเดี๋ยวทำไม่คู่กันเหมือนเธอกับเธอว่าเธอได้จะห่างกันไปก่อนนานไม่รักคนอย่างเธอก็เหมาะสมแล้วที่ตัวใจฉันมันคนต่อยต่ำเกินไปจึงไม่มีสิทธิ์จะฝันคนเกินไปไม่ใช่ไม่รู้ไม่ยอมรับรู้ว่าต่างกันฉันก็ควรจะเจ็บในนั้นทุกทางที่ไม่ระวังหัวใจ ถึงแม้ว่าญาติจะมาเยี่ยมทุกวันไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเราคิดถึงกันได้ทุกวันครับผมช่วงนี้หน้าหนาวครับผมมีเพลงนึงนะครับที่ผมแต่งให้แม่ผมนะครับ แต่แม่ไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังนะครับอยากฝากพี่บอยแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากจะช่วยส่งเพลงนี้คลิปนี้ไปให้แม่ผมได้ฟังหน่อยชื่อเพลงว่าฮักแม่เด้อครับผม ลมหนาวพัดมา อยากหูว่า แม่อยู่จังใดหอดยามมือเศร้าสิก่อกองไฟ ที่เข้าท่าใครคือเขาบ่นอขึ้นหอดแม่ลายสิอยู่จังใดยามลมหนาวทอแม่จ้าแม่หูบ่นอว่าลูกคนนี้ขึ้นหอดเจ้าลายเจ้าอยู่จังใดลมหนาวพัดใส่หนาวใจแน่บ่ลูกคนนี้ยังคงเฝ้ารอเมื่อสิได้พ่อหน้าเจ้าอยู่เด้อห่วงแม่หลายๆไว้พรคุ้มภัยให้แม่เสมออดเอาก่อนเด้อแม่เด้อคงสิได้เจอเมื่อลูกกลับไปน้ำตาย้อยไหลขึ้นหอดไหลคำหวานจ่อยคือพ่อตอนเป็นเด็กน้อยแม่อุ้มโอยย้ำห้องย้ำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกอดลูกใส่เศร้าสาดวงใจสี่บ่หัน
แม่ได้จังใดเฝ้าถามหัวใจเจ้าของบ่เศร้าทุ่มพานานาเด้อแม่ยามลมพัดตองอย่าเศร้าอย่ามองบ่ตายสิไปหาเจ้าเบิ่งแย่งเจ้าของกินข้าวไหลๆพิงไฟภายหนาวบรรยากาศท้องนาบ้านเฮาหนาวลมยามใดหัวใจสะเทือนอยากบอกแม่ว่าลูกขอโทษหลายๆที่เห็นตาฝันบ่ได้เฮ็ดให้เสียใจให้มีน้ำตานับจากวันนี้ลูกสิทำดีลูกขอสัญญาถ้าเนเด้อลูกสิไปหานนตักมันดาให้หายคิดถึงสวมกอดหอมแก้มมันดาอยากบอกแม่ว่าลูกหักแม่เด้อความฝันของแม่ผมนะครับคืออยากขอบคุณมากพี่ความฝันของแม่นะครับถ้าอยากให้ผมเป็นนักร้องอาชีพแต่ผมติดคุกผมอยู่ในจุดนี้ครับพี่น้องเป็นไปได้ยากจริงๆนะครับผมแต่ผมมองว่าถ้าผมก้าวออกไปจากจุดนี้ทุกคนพี่ๆโกบอยและเหล่าดาราศิลปินทุกคนจะให้โอกาสภัสกรคนนี้ให้ได้มีโอกาสได้มายืนตรงนี้ถ้าผมได้เป็นศิลปินนะครับเรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญผมมาฟรีทุกปีครับผมพี่น้องก็บอยครับผมขอคลิปนี้นะผมจะเอาเพลงนี้ไปทำดนตรีไว้รอคุณนะโอเคไหมคนลุกเลยว่ะวันหนึ่งออกมาคุณมาร้องเอาเองโอเคไหมนะคนลุกเลยว่ะทำให้ ตุ้มตาม คนลุกไหม จริงๆจริงๆพัสกรอันนี้แว่นกูนะกูไม่ให้นะ และที่บอกว่าจะมาอำนาจเจริญฟรีทุกปีเนี่ยมึงมาอยู่กี่ปี เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่10 กว่าปีก็กลับแล้ว ตูมตาม ตามยังไง ออกมามึงหานักดนตรีเลยนะว่านักดนตรีต้องตาย หยอก